จะให้ดูความแตกต่างระหว่างคอของ Work Bell คืออันนี้อันเก่าที่ผมใส่นะครับกับของอันใหม่ที่ผมได้มาคือ HKB นะครับผมสวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับกลับมาพบกับผมนะครับในเรื่องของการรีวิวพร้อมกับ DIY นะครับการเปลี่ยนคอพวงมาลัยซิ่งผมว่าผมทำคลิปนี้น่าจะ2คลิป3คลิปได้ละมั้งนะวันนี้ที่จะมาให้ดูกันก็คือคอพวงมาลัยผมเดิมเนี่ยผมจะเปลี่ยนเอาอันใหม่ที่มันบางกว่านะเอามาใส่ส่วนอันเก่าเนี่ยก็คงไม่ได้ใช้งานไม่ได้เพราะอะไรเดี๋ยวจะมาให้ชมกันนะว่าทำไมคอเก่าผมต้องถอดออกแล้วผมต้องหาคอใหม่มาใส่มันมีปัญหาอยู่นิดหน่อยกับคอที่ผมใส่อยู่ปัจจุบันนะเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันเป็นอะไรยังไงนะครับส่วนวิธีการถอดนั้นก็ทำตามได้ไม่น่ายากอะไรเพราะว่าของเดิมเนี่ยมันก็เป็นพวงมาลัยซิ่งอยู่แล้วแกะออกเองใส่เองไม่มีอะไรยากแต่ก็ลองดูกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับเผื่อเพื่อนๆท่านไหนเนี่ยยังไม่เคยทำหรือว่าอยากจะลองทำเองก็สามารถทำตามได้ไม่ยากเย็นอะไรนะครับจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวมาติดตามชมกันครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการถอดคอพวงมาลัยซิ่งเปลี่ยนเป็นคอพวงมาลัยซิ่งงงไหม ทำไงกันคือผมไม่รู้นะบางคนเนี่ยอาจจะเขาเรียกว่าอะไรนะเอาแค่แป้นแตะออกใช่ไหมครับใช่เอาแป้นแตะออกใช่ไหมเสร็จแล้วก็อาจจะขันน็อตตรงกลางนี้ออกมาเลยแต่สำหรับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะถอดตัวพวงมาลัยออกมาก่อนเพื่อที่ว่าปลดสายต่างๆออกมาให้มันหมดก่อนเพราะมีประสบการณ์ว่าพอเราเอาตรงเนี้ยตรงแกนเนี้ยออกมาเลยแล้วดึงพวงมาลัยออกมามันกระชากพวกสายเซ็นเซอร์สายแพร่นู่นนี่นั่นเนี่ยเห็นไหมตัวเนี้ยมันกระชากออกมาคือลืมเก็บอะไรอย่างเงี้ยคือเอาเซฟตี้เฟิร์สดีกว่าเอาปลอดภัยไว้ก่อนไม่อยากจะเสียสายแพรคอพวงมาลัยสเปรลอนนี่อีกละเคยพลาดมา 2-3 รอบละเข็ดจนตายเลยผมนะเดี๋ยวขอถอดชุดนี้ออกมาก่อนเพื่อที่จะเก็บพวกสายเซ็นเซอร์อะไรต่างๆให้มันแบบไม่กระชากเวลาตอนดึงออกมาทีดีกว่านะมาดูกันใช้หกเหลี่ยมนะครับเบอร์อะไรเนี่ยไม่รู้อ่ะมันเขียนว่า V3 อ่ะไม่รู้เห็นกันหรือเปล่านะตัดออกมาก่อนง่ายกรอบออกมานะครับเก็บซ้ายให้เรียบร้อยก่อนทีไม่อยากพลาดแล้วตอนดึงกระชากออกมาโอเคเราก็ใส่พวงมาลัยกลับเข้าไปตามเดิมก่อนใช้บล็อกเบอร์19นะครับขันมันออกมาหมุนไปทางซ้ายปึ๊บจับตรงนั้นน่ะโอเคง่ายจังวะหมุนมันออกมาแค่นี้เอง บล็อกก็บล็อกถอดล้อบล็อกอะไรเงี้ยกากบาทเงี้ยซื้อมาติดรถไว้ก็ดีนะครับออกมาได้ละตอนนี้มันอาจจะยังเอาออกไม่ได้เราก็ทุบๆหน่อยโอเคนะออกมาได้ง่ายเลยปั๊บนี่ออกมาแล้ว
ง่ายๆแค่นี้เองแล้วเราก็เอาน็อตตรงนี้ออกมาเหมือนเดิมก่อนมาถอดออกมาแล้วนะครับทั้งคู่จะให้ดูความแตกต่างระหว่างคอของ Work Bell คืออันนี้อันเก่าที่ผมใส่นะครับกับของอันใหม่ที่ผมได้มาคือ HKB นะครับผมเรามาดูด้านข้างก่อนด้านข้างนะเห็นไหมครับว่าของ Work Bell จะหนากว่าของ HKB เพราะว่าพวงมาลัยผมเป็นแบบก้านยกใช่ไหมพอเราใส่คอที่บางกว่ามันก็จะย่นระยะลงไปได้อีกเพราะปัจจุบันเนี่ยเหมือนกับว่าคอพอมันเป็นคอมาตรฐานแบบนี้พวงมาลัยผมมันก็จะยืดเข้ามาใกล้ตัวมากเลยขับมันก็บางทีไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่พอเราเปลี่ยนมาเป็นคอที่บางลงเนี่ยมันก็จะใช้งานน่าจะดีขึ้นความแตกต่างของมันนะครับ HKB เนี่ยจะเห็นเลยว่าตรงพลาสติกเขาเนี่ยก็จะมีปั๊มโลโก้เลยนะแต่ส่วนของ Work Bell ไม่ยอมบอกอะไรเลยนอกจากต้องแกะคอมาดูพอแกะคอมาดูก็จะเห็นว่ามีป้ายเพจใช่ไหมครับนู่นนี่นั่นของเขามีพิมพ์คำว่า WB Work Bell นะส่วน HKB ที่ผมได้มาไม่มีฉลากไม่มีอะไรจริงๆอาจจะมีแต่อาจจะโดนแกะออกไปแล้วแล้วก็มีปั๊ม HKB เหมือนกันมีมาร์กิ้งเห็นชัดเจนของ Work Bell ก็มีมาร์กิ้งเหมือนกันอยู่นะว่านี่มีมาร์กเหมือนกันว่าโอเคนี่คือตำแหน่งที่อยู่ข้างบนนะพอมาดูด้านหลังด้านหลังจริงๆมันก็ต้องมีแผ่นปิดเหมือนกันเหมือนแผ่นอย่างเงี้ยแต่ไม่รู้ของเดิมผมเอาไปทิ้งไหนแล้วไม่รู้อันนี้เขาก็จะมีเหมือนกับว่าเว้นพวกเรื่องของช่องเซ็นเซอร์แอร์แบ็กใช่ไหมครับตัวนี้ดีอย่างที่ว่าเขาจะให้เหมือนเป็นน็อตมาแล้วก็เพื่อเชื่อมต่อกับสายแตรใช่ไหมครับจริงๆตัวนี้ก็มีเหมือนกันแต่ไม่ได้ให้น็อตมานะครับแต่สายแตรตรงนี้เดี๋ยวผมคงไม่ได้ใช้แล้วตัวนี้ผมก็คงไม่ได้ใช้เพราะเมื่อกี้ลองทาบแล้วค่อนข้างจะเกะกะติดตัวเซ็นเซอร์แอร์แบ็กอยู่เหมือนกันอีกจุดประสงค์นึงที่ผมต้องเปลี่ยนคอใหม่เพราะว่านี่เห็นไหมครับมันเกิดรอยร้าวที่คอเวิร์กเบลอันเก่าของผมเห็นไหมมันร้าวละอันนี้อันใหม่ไม่มีร้าวมันร้าวส่วนนี้ผมไม่แน่ใจว่าส่วนนี้มันแกะออกมาได้หรือเปล่านะดูแล้วก็ไม่มั่นใจว่าน่าจะไม่ได้มั้งแต่คงใช้งานไปสักพักคงไม่ดีมันคงจะแบบกลัวมันจะลามร้าวไปเรื่อยๆไม่เป็นไรแต่จริงๆมันอาจจะใช้ได้ก็ได้แต่ถ้าเกิดใครถามผมว่าพี่ขอซื้อต่อนู่นนั่นผมขออนุญาตไม่ขายดีกว่านะเพราะว่าอันตรายอะครับเอาไปใช้งานคอที่มันแบบร้าวอย่างเงี้ยไม่ดีหรอกครับผมก็เลยเปลี่ยนใหม่ดีกว่าก็เดี๋ยวมาดูตอนผมเปลี่ยนอันใหม่กลับไปแล้วกันนะครับลุยกันต่อใส่ก่อนครับปลายสายแล้วก็เข้าตรงนี้นะโอเคมา19พลาสติกลืมใส่ก่อนโอเคเนี่ยเพื่อความสวยงามน่าจะประมาณนี้เดี๋ยวนะโอเค HKF อะไรนะไม่ใช่ SKB โอ้ยแน่นเว้ยหืมแน่นว่ะแน่นตายโอ้จะแตกไหมวะโอเคเอ้ยไม่ได้ไหมเดี๋ยวนะกดแน่นเลย SKB โอ้แน่นกว่าเวิร์กเบลเยอะ
โอเคจ่ายผมอะไรกลับได้ละตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมาดูด้านข้างกันสักนึงเห็นไหมว่ามันบางลงมีเห็นหรอต้องเทียบครับนี่เห็นไหมครับมันจะบางลงเห็นไหมบางลงไปอีกหน่อยนึงไม่แน่ใจว่าอันนี้มันตัวกี่นิ้วน่าจะ2นิ้วหรือนิ้วครึ่งได้มั้งแต่เนี้ยน่าจะ2นิ้วน่าจะนิ้วหรือนิ้วครึ่งนะเนี่ยแต่เนี้ยน่าจะ2นิ้วได้เนี่ยมันก็บางลงใช่มั้ยพอบางลงปุ๊บมันก็ระยะมันก็ห่างขึ้นนิ้วเราก็จะใกล้กับตัวไฟลงไฟเลี้ยวอะไรมากขึ้นนะครับโอเคเดี๋ยวลองสตาร์ทดูซิโอเคดีหมุนได้ปกติหมุนได้ปกตินี่ความสวยงามของมันมี HKB อยู่ข้างบนก็จะ HKS ตลอดเลยโอเคดับเครื่องก่อนมาเดี๋ยวมาสรุปกันสักนิดนึงนะครับเป็นไงบ้างครับผมกับการเปลี่ยนคอพวงมาลัยซิ่งไม่ยากเลยใช่ไหมครับจริงๆผมก็ทำมา 2-3 คลิปแล้วแหละอย่างที่บอกไปอันนี้ก็ทำให้ดูกันอีกรอบนึงเพราะว่าซื้อของใหม่มาก็ถ่ายเป็นคลิปให้ดูกันเพื่อเป็นแนวทางนะครับส่วนของที่ผมหามาได้นั้นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ข้างล่างนะครับว่าผมหามาได้จากเป็นบุ๊กกลุ่มไหนนะครับเพื่อนๆก็จะได้ไปติดตามกันส่วนราคาเนี่ยมันขึ้นลงอ่ะนะมันแล้วแต่ว่าจะหาได้เท่าไหร่อย่างของผมเนี่ยมันก็ราคาหลักร้อยอ่ะคอตัวเนี้ยเป็นคอญี่ปุ่นมือ2นะครับใช่มั้ยวะ HKB นี่มันญี่ปุ่นป่าววะถ้าไม่ใช่ต้องขออภัยด้วยนะครับไม่รู้ญี่ปุ่นหรือไต้หวันอะไรประมาณนี้แหละนะแต่ work bell อ่ะของญี่ปุ่นนะแต่ใช้ไปยังไงอ่ะมันก็คือของมือ2อ่ะมันก็ต้องมีเสื่อมสภาพตามการเวลากันไปนะครับอันนี้ก็ต้องเข้าใจกันสักนิดนึงแต่ยังไงผมว่าก็ยังเชื่อว่ามันก็ยังดีกว่าคอพวกคอก๊อปคอพวงมาลัยก๊อปอ่ะนะมันก็ถึงจะเสื่อมสภาพไปแล้วแต่มันก็ยังใช้งานได้แต่ก็ไม่ใช้งานต่อดีกว่าถ้ามีของใหม่ที่น่าใช้ประมาณนี้ดีกว่านะเพื่อนๆก็ลองดูลองทำตามดูได้ไม่น่ามีอะไรยากอันนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นพวงมาลัยแบบซิ่งอยู่ละแล้วก็เปลี่ยนแค่คอคิดว่ามีเครื่องมืออยู่2อย่างก็คือบล็อกตัวหกเหลี่ยมกับตัวบล็อกเบอร์19ก็น่าจะทำตามได้ไม่มีอะไรยากนะครับผมก็ลองทำตามกันดูครับหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเหมือนเดิมครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอขอบคุณที่ติดตามชมกันครับสวัสดีครับ